ครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าความเชื่อมั่นของเครื่องมือในการวัดและประเมินผลนะครับซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้ความตั้งใจของผู้สอนก็คือต้องการที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับสามารถหาค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธีการต่างๆซึ่งอาจจะเป็นการหาค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธีการทดสอบซ้ำนะครับหาความเชื่อมั่นโดยการทดสอบแบบคู่ขนานมีข้อสอบ2ชุดนะครับแล้วก็หาค่าความสัมพันธ์ของผลที่ได้จากการทำข้อสอบ2ชุดนี้หรือจะหาค่าความเชื่อมั่นโดยการใช้ข้อสอบชุดเดียวนี่แหละนะครับแต่ว่าแบ่งครึ่งก็จะมี2วิธีก็คือวิธีของคูเดอร์ริชาร์ดสันกับของวิธีของคอนบาร์กนะครับซึ่งจะเป็นการเรียนรู้คอนเซปต์แนวคิดแล้วก็ได้มีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการหาค่าความเชื่อมั่นในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็คือความคงเส้นคงวาของการวัดนะครับหมายความว่าถ้าเราเอาเครื่องมือหรือแบบทดสอบของเราเนี่ยนะครับไปวัดกับผู้เรียนของเราแล้วเนี่ยนะครับผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งเมื่อวัดครั้งแรกกับครั้งที่2ห่างกันสักประมาณ1อาทิตย์เนี่ยนะครับผลที่ได้หรือคะแนนที่ได้เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรือเท่าเดิมเนี่ยแสดงว่าเครื่องมือของเรามีค่าความเชื่อมั่นที่สูงนะครับยกตัวอย่างที่บอกครับว่าการนำแบบทดสอบเนี่ยไปทดลองกับนักเรียนใน1รายวิชาสักนักเรียน A นะครับถ้าได้23คะแนนในครั้งแรกที่วัดหลังจากที่เรียนรู้บทเรียนไปแล้วนะครับแล้วเว้นไว้อีกสัก1สัปดาห์นะครับเขาบอกว่า1สัปดาห์เนี่ยที่ห่าง1สัปดาห์เนี่ยเพราะว่าผู้เรียนก็จะจำข้อสอบไม่ได้นะครับแล้วเราก็เลยลองเอามาทดสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าผลออกมาเนี่ยได้คะแนน23หรือใกล้เคียงเนี่ยเราก็ถือว่าเครื่องมือเราหรือแบบทดสอบเราเนี่ยมีความเชื่อมั่นสูงนะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงวิธีการหาค่าความเชื่อมั่นเนี่ยมีหลากหลายวิธีมากอย่างกรณีเมื่อกี้นะครับเราถือว่าเป็นการวัดซ้ำนะครับหรือเราจะใช้แบบคู่ขนานอย่างที่ผมบอกว่ามีข้อสอบ2ชุดแล้วก็ลองหาค่าความสัมพันธ์ของคะแนนที่ได้จากข้อสอบ2ชุดนะครับหรือชุดเดียวนี่แหละแบ่งครึ่งข้อสอบนะครับโดยใช้วิธีการหาความเชื่อมั่นของคูเดอร์ริชาร์ดสันเราจะได้ยินบ่อยๆครับว่า KR 20 หรือ KR 21หรืออีกแบบหนึ่งก็คือการหาค่าความเชื่อมั่นโดยใช้วิธีของคอนบาร์กนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้กันแล้วก็ฝึกปฏิบัติกันครับเมื่อมาพิจารณาวิธีการหาค่าความเชื่อมั่นแต่ละวิธีนะครับอย่างกรณีวิธีแรกที่อธิบายคร่าวๆไปแล้วก็คือการหาความเชื่อมั่นโดยการทดสอบซ้ำนะครับซึ่งวิธีนี้ก็คือเป็นการนำเครื่องมือหรือแบบทดสอบเนี่ยนะครับฉบับเดิมเนี่ยนะครับมาทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดิม2ครั้งด้วยกันโดยแต่ละครั้งเนี่ยห่างกันประมาณ 1-2 สัปดาห์เขาบอกว่าถ้าทดสอบก่อน1สัปดาห์เนี่ยจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยทำข้อสอบได้ด้วยเป็นการจำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะตอบคำตอบโดยที่ไม่ได้คิดอะไรหรือไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้แต่เป็นเน้นเป็นการจำมากกว่านะครับแต่ถ้าภายใน 1-2 สัปดาห์เนี่ยนะครับเราก็ถือว่าเหมาะสมแล้วแต่ถ้านานกว่านั้นผู้เรียนอาจจะไปเกิดการเรียนรู้ใหม่ๆได้คำตอบใหม่ๆได้วิธีการคิดใหม่ๆมาเพราะฉะนั้นก็จะทำให้รอบคอบในการตอบข้อสอบได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทดสอบซ้ำเนี่ยก็คือระยะเวลาที่เหมาะสมก็ประมาณ 1-2 สัปดาห์ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีการคำนวณจะใช้สถิติในการทดสอบซ้ำก็คือใช้สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เพียร์สันเดี๋ยวพวกเราก็จะได้มาเรียนรู้ในบทเรียนกันวิธีการหาค่าความเชื่อมั่นวิธีที่2นะครับคือวิธีการทดสอบคู่ขนานซึ่งเป็นการทดสอบคุณภาพของเครื่องมือโดยการใช้เครื่องมือที่มีลักษณะเดียวกัน2ชุดนะครับไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างซึ่งจะเป็นผู้เรียนของเรานี่แหละนะครับเป็นกลุ่มเดียวกันมีคุณลักษณะเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลยนะครับเครื่องมือคู่ขนานเนี่ยจะหมายถึงเครื่องมือหรือแบบทดสอบที่ต้องการจะวัดในเนื้อหาเหมือนกันนะครับเนื้อหาของทั้ง2ฉบับต้องไม่แตกต่างกันต้องเป็นเนื้อหาแบบเดียวกันเนื้อหาเดิมนะครับแต่ว่าหลักการในการสร้างข้อคำถามอาจจะต้องใช้ภาษาที่มีความแตกต่างกันนะครับเราก็จะคงไม่ได้เป็นข้อคำถามเดิมช้อยแบบเดิมนะครับอาจจะต้องมีการดัดแปลงข้อคำถามหรือตัวช้อยนะครับแต่ว่าลักษณะการถามก็จะไม่ได้แตกต่างกันนะครับแล้วก็จำนวนข้อกับความยากง่ายก็ควรจะต้องมีลักษณะเหมือนกันนะครับ30ข้อก็ต้อง30ข้อเท่ากันยากง่ายก็ต้องไม่แตกต่างกันนะครับเราจะถือว่าอันนี้เป็นข้อสอบคู่ขนานซึ่งวิธีการใช้ข้อสอบคู่ขนานแบบนี้นะครับข้อดีก็คือว่าตัวผู้เรียนเองเนี่ยจะไม่ได้จำความรู้จาก
การทำแบบทดสอบในครั้งแรกแล้วเอามาตอบนะครับแต่ว่าการตอบต้องเกิดจากความเข้าใจจริงๆถึงจะตอบข้อสอบในลักษณะแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าลักษณะของภาษาที่ใช้ในการถามมันคือมีความแตกต่างกันแต่ข้อจำกัดหรือข้อเสียเนี่ยนะครับก็คือสร้างยากมากกับข้อสอบลักษณะแบบนี้นะครับคนสร้างต้องมีความเชี่ยวชาญต้องมีความเก่งพอสมควรในการสร้างข้อสอบนะครับซึ่งเวลาที่ได้ผลจากข้อสอบ2ชุดนี้แล้วนะครับเราก็จะมาหาใช้ค่าสถิตินะครับก็คือคำนวณหาค่าสถิติค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเหมือนกับการหาค่าความเชื่อมั่นของการทดสอบซ้ำในครั้งแรกครับวิธีการหาค่าความเชื่อมั่นวิธีที่3นะครับเราเรียกว่าวิธีการแบ่งครึ่งก็คือการใช้เครื่องมือเพียงชุดเดียวข้อสอบชุดเดียวเนี่ยนะครับสอบวัดครั้งเดียวแต่แบ่งข้อสอบหรือข้อมูลข้อคำถามในข้อสอบเนี่ยเป็น2ส่วน2ชุดด้วยกันกรณีตัวอย่างเช่นสมมุติเรามีข้อคำถามในแบบทดสอบของเราเนี่ย30 ข้อด้วยกันนะครับเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือเอาข้อมูลส่วนที่เป็นข้อคี่นะครับ1 3 5 7 9นะครับเป็นข้อมูลส่วนที่1แล้วก็ผลจากข้อมูลส่วนที่2คือข้อคู่2 4 6 8นะครับพอเราได้ข้อมูล2ส่วนเนี้ยเราก็จะมาหาค่าความสัมพันธ์ของข้อมูลจากผลเลขข้อคี่กับข้อคู่นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือข้อสอบ30ข้อเนี่ยแบ่งเป็น2ชุดโดยอัตโนมัติก็คือข้อ1ถึงข้อ15ข้อ16ถึง30อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล2ชุดนะครับโดยการมาคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นโดยการใช้การคำนวณสูตรปรับแก้ของ Spearman-Bow นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนของเราครับวิธีการหาค่าความเชื่อมั่นวิธีที่4นะครับเราเรียกว่าวิธีของ Huder-Richardson นะครับวิธีนี้เป็นการหาค่าความสอดคล้องภายในของเครื่องมือวัดนะครับเป็นการใช้คะแนนนะครับโดยที่เราจะคุ้นเคยกับการหาคุณภาพเครื่องมือความเชื่อมั่นครั้งนี้เราจะเรียกว่า KR 20หรือ KR และ KR 21นะครับ2ตัวนี้มีความแตกต่างกันเดี๋ยวตอนในบทเรียนเราจะมาเรียนรู้กันนะครับโดยลักษณะของเครื่องมือมักจะเป็นแบบทดสอบนะครับที่จะเป็นลักษณะที่ตอบถูกได้1คะแนนตอบผิดได้0คะแนนนะครับแล้วก็จะใช้กับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวนะครับแล้วก็วัดครั้งเดียวซึ่งลักษณะของเครื่องมือเนี้ยนะครับเราก็จะมักจะเป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่าแบบทดสอบวัดผลสำริดอาจจะเป็นช้อยตัวเลือก4ตัวเลือกหรือ5ตัวเลือกก็แล้วแต่ครูผู้สอนในการออกแบบนะครับหรือจะเป็นลักษณะของข้อสอบที่เป็นคำถามปรนัยแบบถูกผิดนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นแบบ Huder-Richardson ได้เมื่อเราพิจารณาข้อคำถามในข้อสอบนะครับในการคำนวณหาค่า KR 20หรือ KR 21เนี่ยกรณีที่ข้อคำถามในแบบทดสอบมีค่าความยากง่ายเท่ากันนะครับเราก็จะใช้สูตรในการคำนวณคือ KR 21แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อคำถามมีความยากง่ายแตกต่างกันในแบบทดสอบเราก็จะใช้ค่าคำนวณหาค่า KR 20นะครับซึ่งผลจากการคำนวณหาค่าความเชื่อมั่น KR 21เนี่ยจะต่ำกว่าค่า KR 20อยู่เล็กน้อยนะครับวิธีการหาค่าความเชื่อมั่นวิธีสุดท้ายนะครับวิธีที่5ก็คือวิธีของคอนบาร์กนะครับวิธีนี้เราก็จะนิยมใช้กับเครื่องมือที่เป็นแบบสอบถามนะครับที่มีมาตราส่วนประมาณค่าใช้เป็นมาตราส่วนประมาณค่าบางทีก็5ระดับ6ระดับ7ระดับก็แล้วแต่เราหรือจะเป็นแบบสัมภาษณ์นะครับหรือจะเป็นแบบทดสอบอัตนัยที่ไม่ใช่การตอบถูกให้1หรือตอบผิดให้0หลังจากที่เราคำนวณค่าความเชื่อมั่นแล้วนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาต่อว่าค่าความเชื่อมั่นเท่าไหร่ที่เรายอมรับได้หรือเราจะเอาไปใช้จริงได้นะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการพิจารณาเนี่ยค่าความเชื่อมั่นจะอยู่ที่0ถึง1นะครับยิ่งเข้าใกล้1แสดงว่ามีค่าความเชื่อมั่นสูงนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าอยู่ระหว่าง0ถึง 0.70 เนี่ยเรายังถือว่าเครื่องมือนั้นยังไม่มีค่าความเชื่อมั่นนะครับถ้าอยากจะเอาไปใช้ก็ต้องไปปรับปรุงข้อคำถามเอาไปทดลองใช้เอาไปปรับแก้ให้เหมาะสมก่อนแต่ถ้าจะยอมรับได้จริงๆนะครับก็อยู่ที่ 0.71 จนถึง1นะครับถ้าเป็นข้อสอบเนี่ยจะยอมรับได้ก็ประมาณ 0.80 ขึ้นไปเราจะถือว่าเครื่องมือเรามีค่าความเชื่อมั่นสูง